ข้อที่หนึ่งที่จะบรรยายคือเรื่องอะไรคือหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เนี่ยคือหุ่นที่ออกแบบขึ้นจากร่างกายมนุษย์นะฮะโดยทั่วไปแล้วก็จะมีลำตัวหัวสองแขนสองขานะฮะคือจากภายนอกนะครับแต่พื้นผิวภายนอกนี่ก็ทำได้หลายแบบนะฮะอาจจะมีความมหัศจรรย์เหมือนกันในหนังนะหรือเหมือนมนุษย์ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์จะต้องเดินได้ไม่หกล้มนะครับเราจะดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็จินตนาการถึงภาพยนตร์ต่างๆที่เราเคยดูมาก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไอโรบอทนะฮะหรือในไม่ช้าไม่นานในเดือนกุมภาพันธ์2019เนี่ยนะฮะก็จะมีภาพยนตร์ชื่ออลิตานะเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์แบบสุภาพสตรีนะครับการวิวัฒนาการของหุ่นยนต์มีมานานตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนะฮะตำนานของทาลอสนะฮะซึ่งเป็นหุ่นยนต์ทหารยามผู้พิทักษ์เกาะครีตนะฮะเป็นตัวโตสูงใหญ่เป็นจินตนาการที่สุดยอดนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะฮะแล้วก็ต่อมาก็มีอาคายทัสนะฮะก็ประดิษฐ์นกพิราบกลพิเจิลนะฮะที่บินได้นะดังรูปสีแสดนั้นอ่ะก็เป็นนกที่บินได้นะครับและต่อมาเซบิเบียสนะฮะของอเล็กซานเดรียก็ประดิษฐ์นาฬิกาน้ำนะฮะใช้เครื่องจักรไอ้น้ำเนี่ยในการทำให้เกิดการหมุนนะฮะอะไรต่างๆก็เรื่องนี้ก็เป็นช่วงแรกๆนะฮะของการวิวัฒนาการตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแล้วก็ยังมีวิวัฒนาการต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่1749นะฮะก็มีการทำหุ่นที่เล่นดนตรีนะฮะโดยเอาจาสรีนะฮะแล้วก็มีการทำหุ่นยนต์ที่เป่าฟลุตนะหรือขุยนะครับนะฮะแล้วก็มีการหุ่นยนต์ที่สามารถเล่นดนตรีอื่นๆได้มีหุ่นยนต์เป็ดใช่ไหมฮะมีอะไรต่างๆมีหุ่นยนต์ที่เป็นเครื่องบินนะฮะที่ทิ้งระเบิดได้นะครับแล้วก็หุ่นยนต์ที่เป็นในลักษณะรถเคลื่อนไหวได้นะครับก็มีการประดิษฐ์มาตลอดแล้วก็ต่อมาก็มีที่มหาวิทยาลัยจอห์น ฮอปกินส์นะในยุคใหม่แล้ว2503นะ2503ก็ประมาณในยุคของพวกเรานะฮะพวกที่เป็นเบบี้แล้วก็พวกนักศึกษาทั้งหลายก็คงจะตามไม่ทันนะครับในยุคใหม่นี้ก็มีการผลิตหุ่นยนต์ชื่อบิสนะฮะซึ่งสามารถรับรู้โดยการใช้การสะท้อนของคลื่นโซน่านะฮะในการที่จะไม่ชนในผนังอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในการประดิษฐ์นี้นะฮะก็ที่สุดเนี่ยคือปี2504ยุคแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยนะฮะก็มีโจเซฟแองเจลเบอร์เกอร์นี่นะสร้างหุ่นยนต์อุตสาหกรรมตัวแรกของโลกชื่อ Unimation นะฮะผลิตแขนหุ่นยนต์สำหรับใช้ในงานชื่อ Unimed นะแล้วก็เป็นผลิตกรรมที่ว่าเขาขยายตลาดไปผ่านคาวาซากินะฮะไปที่ญี่ปุ่นนะฮะผ่านโนเกียไปที่แถวยุโรปนะทำให้Unimation นะในยุคนั้นเนี่ยดังมากเลยนะฮะดังมากเลยในการผลิตเครื่องยนต์กลไกต่างๆที่ใช้ในอุตสาหกรรมบริษัทฟอร์ดมอเตอร์เป็นบริษัทแรกที่ซื้อหุ่นยนต์ของเขาไปใช้ในธุรกิจประกอบรถยนต์นะครับแล้วก็สถาบันที่ผลักดันในเรื่องหุ่นยนต์อย่างมากเนี่ยคือ SRI Stanford Research Institute 2509นะฮะก็เป็นยุคที่มีการเริ่มต้นทำหุ่นยนต์ชื่อเช็กกี้นะฮะสามารถมีความคิดความอ่านได้ด้วยเข้าใจสิ่งแวดล้อมพอสมควรนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ทางรัสเซียก็สร้างหุ่นยนต์ชื่อลูโนโฮวันภาษารัสเซียนะฮะไปสามารถควบคุมจากระยะไกลแล้วก็ไปตั้งใจที่จะไปสำรวจสภาพพื้นผิวของดวงจันทร์ด้วยนะครับพอเรามาดูในเรื่องของจริงแล้วนะฮะก็มาดูว่าในจินตนาภาพของเราเนี่ย
มนุษย์เนี่ยก้าวไกลมากเลยนะฮะอะไรที่มนุษย์คิดนะฮะคิดนะก็จะเป็นจริงสักวันหนึ่งนะครับก็มีหนังเรื่อง Star Wars ปี 2520 ดังมากนะฮะเป็นจินตนาการของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่เคลื่อนไหวได้นะฮะชื่อ R2D2 นะฮะตัวเตี้ยๆหน่อยนะฮะแล้วก็หุ่นยนต์โปรโตคอลนะฮะชื่อ C3PO นะรุ่นพวกเราเนี่ยนะฮะก็พวกเราได้นะครับน้องๆด้วยนะก็จะมีโอกาสนะที่จะดูหนัง Star Wars แล้วก็เห็นถึงพฤติกรรมที่เป็นฮิวแมนนอยด์ในจินตนาการในยุคนั้นถึงปัจจุบันก็ยังทันสมัยอยู่นะครับแล้วก็บริษัทโซนี่นะฮะ2542ไม่นานมานี้เองนะฮะก็คิดหุ่นยนต์ชื่อไอโบนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงมีความรู้สึกตอบสนองได้นะเป็นเพื่อนมนุษย์ได้นะสามารถก็เป็นสัตว์สังคมนะฮะเราก็ต้องการเพื่อนเราต้องการลูกน้องต้องการคู่หูอะไรเงี้ยอันนี้เป็นตัวแรกนะคือเป็นสุนัขนะครับโอเคบริษัทฮอนด้าญี่ปุ่นในยุคเดียวกันฮะ2543ก็สร้างหุ่นยนต์2 ขานะเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์นะฮะเดินได้ชื่อว่าอาซิโมก็ชื่อนี้ก็เอามาจากนักวิทยาศาสตร์นักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ชื่ออาซิมอฟนะฮะเขาเป็นคนที่จินตนาการเรื่องหุ่นยนต์ขึ้นมานะฮะว่ามันควรจะมีผลกระทบต่อมนุษยชาติอย่างไรนะฮะเขาหุ่นยนต์ก็ทำมานานฮะจริงๆทำตั้งแต่ก่อนหน้า2543แต่รุ่นที่11นี้เป็นรุ่นที่ว่าพอใช้ได้นะฮะแล้วก็สามารถตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมีสไลด์นะฮะในถัดไปพูดถึงเรื่องอาซิโมโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะเป็นหุ่นยนต์ถือว่ามีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบันนะครับแล้วก็ในช่วงอีกช่วงหนึ่งนะ2546ถึง47เนี่ยนะฮะทางดาป้าคือสถาบันวิจัยพัฒนาของกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะฮะDefense Advanced Research Project Agency DARPA นะฮะก็เสนอจัดการแข่งขันรถยนต์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองไม่คนขับจากนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอัตโนมัติใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญของหุ่นยนต์ด้วยเพราะว่าเทคโนโลยีมันสามารถประยุกต์ใช้กันได้นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ยังมีบริษัทบอสตันไดนามิกนะก็ประดิษฐ์หุ่นยนต์นะฮะเป็นสุนัข4 เท้านะฮะเดินได้วิ่งได้ปีนได้ทำได้หลายอย่างนะครับก็มีวิธีการเห็นได้ชัดว่ามีประโยชน์ทั้งทางพลเรือนและก็ทางทหารด้วยนะครับในส่วนนิยายเนี่ยนะฮะนิยายฮิวแมนนอยด์เนี่ยนะฮะก็จะมีเยอะมากนะฮะก็ตัวอย่างหนึ่งวิล สมิธในหนังเรื่องไอโรบอทนะในหนังเรื่องไอโรบอทเนี่ยเป็นนิยายหนึ่งของอาซิมอฟนะฮะพูดถึงหุ่นชื่อโอลิเวอร์นะฮะเป็นหุ่นที่ต้องทำตามมนุษย์นะฮะเขามีกฎ3 ข้อของอาซิมอฟอยู่แล้วแต่หุ่นตัวนี้เกิดเหตุการณ์พิสดารทำให้เขามีพฤติกรรมเหมือนมนุษย์คือคิดเองนะฮะคิดเองทำเองนะฮะสามารถวางแผนได้มีเซลฟ์คอนเชียสคือมนุษย์นั้นดีๆนั่นเองใช่ไหมฮะหนังเรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากที่ทุกคนที่สนใจเรื่องฮิวแมนนอยด์ควรจะต้องไปดูนะว่าเรื่องนี้มันพูดถึงอะไรไม่มีปัญหาอะไรของเกี่ยวกับหุ่นยนต์แต่ว่าหุ่นยนต์ที่ฉลาดมากๆเนี่ยเหมือนมนุษย์เนี่ยหุ่นยนต์พวกนี้มันฝันได้ด้วยหรือเปล่าอย่างนี้เรายังไม่รู้นะฮะว่าคนเราฝันได้แต่หุ่นยนต์จะฝันได้ไหมนะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องหาคำตอบในอนาคตนะครับนะกฎแห่งหุ่นยนต์นะจินตนาการของมนุษย์มันก้าวไกลความจริงเสมอนะฮะไอ้ความจริงกว่าจะประดิษฐ์ประดอยคิดโน่นคิดนี่ได้นะฮะโอ้โหไอ้ความคิดของเราไปไกลเลยนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนิยายวิทยาศาสตร์ก็จะนำความเป็นจริงนำหน้าเสมอนะฮะแล้วก็ทางอาซิมอฟเองนะฮะก็เป็นนักคิดนะนักเขียนนะฮะก็ได้กำหนดกฎ3 ข้อของหุ่นยนต์นะครับ Three Law of Robotics นะฮะตอนหลังก็เพิ่มอีกกฎอีกข้อหนึ่งเป็น4 ข้อนะฮะคือกฎข้อที่0นะครับเรามาลองดูว่าก
ฎแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะฮะคือกฎทางโรบอติกนะฮะถ้าหวังว่าในมนุษย์ในอนาคตของเราเนี่ยสร้างหุ่นยนต์จะต้องทำให้หุ่นยนต์เนี่ยปฏิบัติตามกฎกติกานี้ให้ได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับโอเคอาซิมอฟบอกว่านะฮะกฎข้อที่0นะหุ่นยนต์จะต้องไม่ทำอันตรายต่อมวลมนุษย์นะฮะโดยการละเว้นการปฏิบัตินะก็หรือไม่ก็ตามเนี่ยที่จะทำให้มนุษย์นะฮะประสบอันตรายนะเรื่องนี้กฎข้อที่0เนี่ยคือว่าหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเห็นมนุษย์จะประสบอันตรายก็ต้องไปช่วยนะฮะถ้าไม่ช่วยเฉยๆมนุษย์ตายเนี่ยมีปัญหาเนี่ยก็ถือว่าผิดพลาดไม่เป็นไปตามกฎข้อที่0นะฮะกฎข้อที่1บอกว่าหุ่นยนต์จะต้องไม่ทำร้ายมนุษย์นะฮะเพราะว่าไม่ทำอะไรบางอย่างนะฮะที่ทำให้มนุษย์เกิดอันตรายหรือว่าจะถ้าถึงนั้นนะฮะทำไปแล้วเนี่ยมันขัดต่อกฎข้อที่0นะฮะก็ไม่ควรทำก็ทำไม่ได้นะฮะพูดง่ายๆนะฮะส่วนกฎข้อที่2ก็บอกว่าหุ่นยนต์จะต้องเชื่อฟังคำสั่งที่มนุษย์ให้ไว้ใช่ไหมฮะมนุษย์ให้ทำอะไรก็ทำใช่ไหมฮะยกเว้นว่านะฮะคำสั่งนั้นเนี่ยนะฮะขัดแย้งกับกฎข้อที่0และข้อที่1ใช่ไหมฮะอย่างนี้ผมถามว่าเนี่ยสมมุติเราสั่งให้หุ่นยนต์ฆ่าตัวตายเนี่ยมันทำได้ไหมนะฮะก็คิดไปนะครับว่าเราสามารถสั่งหุ่นยนต์ฆ่าตัวตายได้ไหมนะถ้ามีกฎข้อ0ข้อ1ข้อ2ข้อ1และ2เท่านั้นเองทีนี้มาดูกฎข้อที่3โอเคจะประเด็นนี้จะพูดกันหุ่นยนต์จะต้องป้องกันตัวเองนะให้มีชีวิตอยู่รอดตราบนานเท่าที่ว่าการป้องกันตัวเองเนี่ยนะฮะไม่ขัดต่อกฎข้อที่0 1และ2ฉะนั้นลองให้คำตอบสิครับว่าเราสั่งให้หุ่นยนต์ฆ่าตัวตายเนี่ยหุ่นยนต์จะทำหรือไม่ทำนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นกฎนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยการทำหุ่นยนต์ของเราเนี่ยเราก็ไม่มีโปรโตคอลชัดเจนนะคือเราก็ทำหุ่นยนต์ขึ้นมาหุ่นยนต์ทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราสั่งใช่ไหมเพราะหุ่นยนต์ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีชีวิตจิตใจตัดสินใจเองไม่ได้ต้องถูกควบคุมอย่างเดียวนะฮะไม่สามารถจะเริ่มต้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะถ้าดูไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหุ่นยนต์มันฉลาดขึ้นหรือฉลาดแบบโง่ๆนะอย่างใน Terminator เนี่ยเขาบอกว่าเขาพิจารณาหุ่นยนต์ดูไปแล้วตัวปัญหาคือมนุษย์ฉะนั้นคำตอบคือจะต้องฆ่ามนุษย์ให้หมดนะมันก็จะไม่มีปัญหาอย่างนี้เป็นลอจิกที่เป็นตรรกะวิบัตินะฮะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยพวกตรรกะทั้งหลายนี่สำคัญมากนะฮะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ซ่อนเงื่อนแฝงเร้นแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะต้องตีโจทย์ให้แตกนะฮะว่าจะประดิษฐ์หุ่นยนต์ยังไงถึงจะปลอดภัยนะต่อสังคมต่อมนุษย์ต่อตัวเองด้วยนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจเบื้องต้นเพราะว่าในเรื่องการประดิษฐ์ฮิวแมนอยด์เนี่ยมันมีทั้งข้อเท็จจริงข้อจำกัดแล้วก็ยังมีจินตนาการนะฮะแล้วก็มีแนวคิดทางบวกทางลบทางดีทางชั่วนะฮะตามหลักของพุทธศาสนาด้วยนะครับเราต้องคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีนะแต่ผมก็แน่ใจว่าการที่หุ่นยนต์เนี่ยจะวิวัฒนาการไปเนี่ยมันจะมีมิติอีกมิติหนึ่งที่จะต้องนักวิทยาศาสตร์ต้องเข้าถึงนะฮะซึ่งจะพูดตอนจบในการบรรยายนะครับก็รอสักนิดโอเคถ้ามีการขยายตัวการใช้หุ่นยนต์มากขึ้นฮิวแมนนอยด์มากขึ้นฮิวแมนนอยด์ก็จะมาทดแทนกันงานของเรานะฮะมาช่วยงานบ้างไม่ช่วยงานบ้างหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนนะฮะนักเรียนอนุบาลประถมอะไรเงี้ยประถมมัธยมเนี่ยเริ่มมีบทเรียนชุด AI คือปัญญาประดิษฐ์ให้เรียนแล้วนะฮะคิดดูสิครับมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหุ่นยนต์มีจำนวนมหาศาลสัก1,000 ล้านหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เนี่ยมาทดแทนการทำงานของเราคนเราตกงานใช่ไหมนะฮะถึงแม้เราจะมีงานใหม่แต่เราทำไม่ทันงานใหม่มันก็ยากขึ้นเพราะว่าต้องอาศัย
ความอ่าอ่าทักษะทางด้านวิเคราะห์มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าประเด็นหนึ่งคือว่าอีกหน่อยเราทำงานกับหุ่นยนต์นะเราเป็นเจ้านายเขาหรือเขาเป็นเจ้านายเราเนี่ยเราก็สงสัยนะฮะนั้นสิ่งสุดยอดสุดท้ายนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลโพ้นนะฮะทางที่จินตนาการในหนังสือชุดของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตชื่อดูนนะฮะดูนเป็นชุดเป็นหนังด้วยนะใหญ่มากเขาบอกว่าในอนาคตอันไกลโพ้นนี้นะฮะมันจะมีบัตเลเรียนจิฮาดนะฮะคือว่ามีการที่มวลมนุษย์ในทุกดวงดาวออกมาฆ่าหุ่นยนต์ให้หมดไปเลยนะฮะฆ่าหุ่นยนต์เพราะว่าหุ่นยนต์เขารับไม่ได้แล้วนะฮะในเรื่องต่างๆนี่ในจินตนาการนะครับเราต้องรู้ว่านั่นอาจจะเกิดขึ้นได้สงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์นะครับหนังหลายๆเรื่องก็พูดถึงประเด็นนี้อย่าง Blade Runner นะฮะก็พระเอกก็เอาไปไล่ล่าหุ่นยนต์ที่แตกแถวใช่ไหมฮะปรากฏในที่สุดพระเอกก็ไปชอบหลงรักหุ่นยนต์สาวที่แตกแถวด้วยนะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมเหมือนมนุษย์เลยอ่ะมันแยกไม่ออกนะครับในจินตนาการฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสังวรไว้นะฮะแต่ใน 10-20 ปีนี้เรายังสนุกสนานกับการคิดค้นประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่เหมือนคนทำได้มากขึ้นมันก็มีความสนุกมากขึ้นนะฮะสิ่งหนึ่งที่ทำได้ยากมากคือพฤติกรรมที่หุ่นยนต์ประพฤติแล้วเหมือนคนนะครับโอเคในโลกแห่งความจริงนะฮะขอแนะนำนะฮะโจเซฟ F. Engelberger นะฮะท่านคือเป็นบิดาแห่งโรบอติกนะฮะโจเซฟ Engelberger เนี่ยเป็นนักฟิสิกส์นะเป็นวิศวกรและเป็นนักธุรกิจด้วยเพราะเขาเป็นCEOของบริษัทด้วยนะฮะเขามีบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมานะในยุคนั้นนะแล้วก็คือ Unimation นะฮะแล้วก็เขาก็มีการร่วมทุนกับเพื่อนนะฮะชื่อเดโวนะฮะร่วมทุนกับเพื่อนในการทำหุ่นยนต์ตัวนี้การร่วมทุนกับเพื่อนเนี่ยมันถูกต้องนะฮะส่วนใหญ่แล้วธุรกิจใหญ่ๆนะตั้งในโลกเนี่ยมันเกิดจาก2 คนทั้งนั้นน่ะตัวเขาเองกับเพื่อนนะอาจจะเก่งคนละอย่างใช่ไหมว่าอย่าง Google ก็เช่นเดียวกันนะครับนะหรือหลายๆบริษัทก็นะมีเขากับเพื่อนหรือเพื่อน2-3 คนอย่างมากนะฮะไม่ได้เยอะมากนะครับก็มีการร่วมไอเดียนะมีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ทำงานไปแก้ปัญหาไปช่วยกันคิดในที่สุดเนี่ยทางโจเซฟเนี่ยก็ขยายธุรกิจในยุคนั้นไปได้เยอะก็ใช้หุ่นยนต์ของเขานะฮะแล้วก็เขาขยายธุรกิจในภาคพื้นยุโรปผ่านโนเกียในภาคพื้นเอเชียญี่ปุ่นผ่านคาวาซากินะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่มีมาซึ่งให้รู้จักไว้ว่าในประเทศไทยเนี่ยนะฮะสำหรับผมเองนะผมคิดว่าดร.ชิดเหล่าวัฒนาเนี่ยก็เป็น Father of Thai Robotics นะฮะก็ท่านก็ทุ่มเทให้เรื่องนี้มานานนะครับแล้วก็รุ่นหลังๆก็ทำงานอยู่ในวงการหุ่นยนต์มากขึ้นในปัจจุบันก็ในเรื่องหุ่นยนต์ในประเทศไทยก็ขยายตัวนะฮะหมอไทยต่างๆก็ตั้งสถาบันหุ่นยนต์ขึ้นมาเช่นอย่างที่ราชมงคลพระนครก็มีสถาบันหุ่นยนต์ชื่อ DIRI DIRI นะฮะเป็นสถาบันทางหุ่นยนต์สมัยใหม่นะที่มุ่งเน้นในการที่จะผลิตบุคลากรผลิตเทคโนโลยีคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ในการที่จะช่วยอุตสาหกรรม 4.0 นะฮะเพราะโรงงานต่างๆต้องใช้หุ่นยนต์ธุรกิจบริการก็ต้องใช้หุ่นยนต์ใช่ไหมฮะธุรกิจการผลิตต้องใช้หุ่นยนต์แล้วก็หุ่นยนต์ยังมีขีดความสามารถในการเรียนการสอนด้วยนะครับก็เป็นพันธกิจของสถาบันหุ่นยนต์ของดิรี่ของหมอไทยราชมงคลพระนครนะครับ